เราจะไปที่ศูนย์พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรจะมีอยู่ที่พระรามครับตอนจะไปดูว่าของเราเนี่ยเหมาะกับการจะปรับปรุงพื้นดินไปทำเกษตรแบบไหนได้บ้างครับคือดีอย่างนะที่ว่าอยู่ใกล้ศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราก็จะได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลกันได้บ่อยขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการที่เขาเนี่ยได้มีคนลงมือทำจริงแล้วว่ามันประสบผลสำเร็จอะไรบ้างทีนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เขาได้จำลองแล้วก็ได้ทดลองทำเราก็แค่ไปเรียนรู้แหละมาทำตามอย่างนั้นเองโดยส่วนตัวก็อาจจะยิงเพราะว่าในตัวเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับพืชตัวไหนเนี่ยที่มันผลผลิตที่จะส่งออกหรือว่าขายได้ดีนะครับก็อยู่แล้วเราจะไปกันที่พระรามนะครับที่เขาจะต่อโอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยเดินทางกันมาถึงแล้วนะครับจอดรถเสร็จแล้วก็เดินมาด้านหน้างานกันเลยครับเขามีจุดลงทะเบียนเข้าชมงานเราลงทะเบียนและเข้าไปหาความรู้ด้านในกันเลยครับจุดแรกที่เราจะไปก็เป็นโซนของนิทรรศการจากแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติครับจากนั้นก็จะเป็นโซนนิทรรศการดินดีด้วยนวัตกรรมการเกษตรซึ่งจะมีการสาธิตการปรุงดินด้วยเทคนิคการบ่มดินครับจากดินที่ว่ามีโครงสร้างที่ว่าเป็นก้อนเป็นแข็งๆเงี้ยให้มันสามารถอ่อนลดซุยได้ครับก็คือมันเตรียมดินสำหรับปลูกพืชใช่ครับภายในระยะเวลา14 วันครับที่เราจะเข้าวิธีการบ่มก็จะเป็นแบบนี้ครับดินเป็นก้อนแล้วก็มีปุ๋ยมะพร้าวเป็นวัสดุแล้วก็มี4 อย่างมี3 อย่างแล้วตัวนั้นคือตัวอย่างที่เป็นแล้วที่ทำสำเร็จแล้วครับผมนี่ครับลักษณะดินจากที่ว่าเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะนุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่วัสดุก็คือเป็นวัวกับปุ๋ยมะพร้าวเราต้องมีวัสดุมีตัวนี้ครับก็คือรักษาความชื้นต้องห่อไว้ทำไมครับก็เป็นการบ่มดินไว้บ่มดินให้14-20 วันก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วครับผม
หลังจากที่เข้าชมนิทรรศการมาสักพักหนึ่งนะครับก็ได้เวลาทานมื้อเที่ยงแล้วครับเลยพากันมานั่งฟังเพลงเพราะๆพร้อมกับทานอาหารกลางวันที่ลานดนตรีสดในสวนครับบริเวณรอบๆลานดนตรีสดก็จะมีทั้งร้านขายอาหารร้านขายของฝากให้ได้เดินเลือกซื้อหลายร้านทีเดียวครับเรามาเริ่มต้นช่วงบ่ายกันด้วยการนั่งรถชมพื้นที่ในส่วนต่างๆและจุดจัดนิทรรศการจุดอื่นๆของศูนย์ที่ไกลออกไปจากบริเวณนี้ครับทุกท่านเที่ยวนำชมรอบสวนของเรานะคะเราก็มาในช่วงงานวันดินโลกนั่นเองตอนนี้เป็นโซนเวทีกลางตอนบ่ายจะมีประกวดนะคะทำอาหารว่างของดีของเขาหินซ้อนนะคะก็เป็นในส่วนของเห็ดสวรรค์นั่นเองนะคะซึ่งงานวิชาการเกษตรเนี่ยเขาจะสอนทำส่วนนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊กนะคะเป็นหน้าที่แรกที่ราษฎร7 รายถวายที่ให้กับพระองค์ท่านซึ่งพื้นที่เดิมของเราเนี่ยเป็นป่ารอยต่อ5 จังหวัดเดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ต้นแรกกันของที่นี่นะคะจะอยู่ข้างหน้ารถรางนั่นเองนะคะโพสีมหาโพธิ์นะคะเป็นไม้ประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะคะมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียด้านหน้าเป็นกระบำลึกต้นที่กรมสมเด็จพระเทพทรงปลูกนะคะเมื่อ2 ต้นนี้อย่างรากลงดินต้นไม้นับหมื่นนับร้อยนับพันก็เกิดขึ้นที่นี่เป็นไม้เกียรติประวัติของเราส่วนนี้ลานชมนกชมไม้ค่ะก็จะเป็นจุดถ่ายรูปของเราก็จะเป็นฟอร์แกตมีน็อตนะคะดาวกระจายบอสเทืองนะคะมีจุดถ่ายรูปนะคะอันนี้จะเป็นนาฬิกาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านสวรรคตก็คือเวลานี้โซนนี้จะเป็นแปลงดินอัจฉริยะรักน้ำอนุรักษ์ดินนะคะและจุดที่เราจะลงเพื่อชมนิทรรศการต่อไปก็คือจุดนี้ครับโซนเกษตรอัจฉริยะเราจะดูการสาธิตการขยายเชื้อจุลินทรีย์กันครับมันใช้ยังไงครับตัวนี้ก็คือใช้พ่นได้เลยค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นหัวเชื้อสามารถเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็ไปขยายต่อได้ทุกอย่างนี่คือจากธรรมชาติทั้งหมดเลยใช่ไหมใช่ค่ะจุลินทรีย์ค่ะอันนี้บ่าย 2นะคะจะมีสาธิตของตัวนี้ค่ะพอด15สาธิตการขยายให้ดูค่ะแล้วก็มาดูตัวพอด15นะคะอันนี้เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงข้อดีของเขาก็คือตัวนี้เป็นกระตุ้นการเกิดรากการเจริญเติบโตการสังเคราะห์แสงของต้นข้าวผักหรือว่าพืชทั่วไปได้หมดเราจะมาเริ่มสาธิตนะคะวัตถุดิบที่เราใช้ในการขยายเชื้ออันดับแรกก็เตรียมน้ำเปล่าอันนี้น้ำเราจะใช้ 1.3 ลิตรนะคะไข่อันนี้เราจะใช้เลี้ยงตัวจุลินทรีย์นะคะอันนี้เป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์เราจะใช้ไข่1 ฟองไข่ดิบเนี่ยค่ะไข่ไก่แบบนี้เนาะแล้วก็หัวเชื้อก็คือพอด15นะคะก็เป็นวัตถุดิบนะคะที่จะขยายเชื้อตอนนี้ก็เขย่าเข้ากันแล้วเรียบร้อยค่ะต่อไปก็เนี่ยค่ะตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะเราจะใช้ประมาณ1 ใน 3นะคะ1 ใน 3ก็คือถ้าเราใช้ 1.5 ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ประมาณ75 ml หรือว่า1 ใน 3ของขวดนี้ประมาณสัก1 แก้วคือเราจะไม่ให้เหลือบริเวณพื้นที่ที่มันเป็นออกซิเจนเลยเพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะ
เสร็จสิ้นขั้นตอนการขยายเชื้อนะคะพอด15ค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาไปตั้งไว้กลางแดดนะคะเพราะว่าจุลินทรีย์ตรงนี้เขาจะดึงแสงแดดมาใช้ในการสังเคราะห์ตัวเขาเองสร้างพลังงานของเขาเองถ้าไม่มีแสงแดดเขาจะไม่โตนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออากาศนะคะถ้าน้ำไม่สะอาดหรือว่ายังเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าอากาศเข้าไปตรงนี้อาจจะทำให้เชื้อตัวอื่นเข้าไปได้ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าค่ะปิดให้แน่นค่ะเพราะว่าจุลินทรีย์เขาไม่ค่อยต้องการออกซิเจนเท่าไหร่ใช้ขวดแก้วได้ค่ะ ตั้งแดดไว้นี่ ค่ะ ได้นานใช่ไหมไม่ได้นาน อันนี้อายุประมาณ7 วันค่ะ อันนี้ก็ประมาณ7-10 วันนะคะจะออกสีแดงแบบนี้เลยส่วนใหญ่แนะนำนะคะแรกๆเลยให้ใช้เลยค่ะถ้าเป็นเชื้อสีแดงแล้วค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะผลิตฮอร์โมนได้ดีเพราะว่าด้วยตัวของจุลินทรีย์ค่ะเขาจะสร้างตัวฮอร์โมนที่อยู่ในตัวเขาเองแล้วก็ปล่อยในทุ่งนาเนาะถ้าเกิดว่าใช้แรกๆที่เขาโตดีเนี่ยความแข็งแรงว่าการสร้างฮอร์โมนคือแอนไซม์ของเขาค่ะก็จะดี อันนี้ใช้ผสมน้ำลดใช่ไหมครับ ค่ะใช้ผสมน้ำก่อนนะคะ1 ลิตรต่อน้ำ100 ลิตรก่อนแต่ถ้าไม่ถึงก็เทียบบัญญัติยางเอาเนาะค่ะ1 ลิตรต่อน้ำ100 ลิตรหลังจากนั้นเราก็เอาไปฉีดในพื้นที่เราได้เลย และก็มาถึงจุดสุดท้ายที่เราจะแวะชมกันในวันนี้ครับการสอนการเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์แอฟริกันไนท์ครอลเลอร์หรือที่เรียกสั้นๆว่าพันธุ์ AF อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเลี้ยงที่ง่ายนะคะแล้วก็เหมาะกับมือใหม่1 กะละมังนะคะเราก็จะเลี้ยงไส้เดือนอยู่ที่3 ขีดน้ำหนักตัวไส้เดือนอาหารหลักของเขาก็คือจะเป็นขี้วัวไม่ว่าจะเป็นขี้วัวนมขี้วัวทุ่งก็ได้แต่ก่อนที่จะมาเลี้ยงได้เนี่ยก็ต้องแช่น้ำก่อนเหมือนล้างความเค็มของขี้วัวก่อนทำอย่างน้อยค่ะ2 วันอันนี้เป็นการต่อยอดนะคะด้วยการเอามูลไส้เดือนมาผสมกับปุ๋ยมะพร้าวเพื่อจะเป็นดินเพาะกล้าผักที่เขาเพาะกันเป็นถาดหลุมเล็กๆอะค่ะอันนี้ไปเพาะกล้าผักได้เลยพอเรามีขี้วัวเราเตรียมไว้แล้วนะคะเราก็ใส่ในปริมาณ3 ใน 4 ส่วนของกระมังความหนาแล้วก็ใส่ตัวไส้เดือนไป3 ขีดนะคะเลี้ยงไว้ประมาณสักอาทิตย์นึงอะค่ะเขาจะขึ้นขุยเนี่ยค่ะมันจะขึ้นขุยอันนี้คือขุยมูลไส้เดือนนะคะมันจะร่วนๆขึ้นมาเลยเพราะเขาจะกินจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนเราจะเห็นเลยนะคะแล้วก็โกยเนี่ยค่ะมูลไส้เดือนนะคะไปใส่ในแปลงผักได้เลยแต่ถ้าเราไม่รีบนะคะเดือนนึงค่อยเปลี่ยนทีก็ได้นะคะก็วิธีการเปลี่ยนอาหารนะคะก็คือเอาเทมูลไส้เดือนนะคะใส่ในผ้าใบแบบนี้ตากในที่โล่งผึ่งไว้สักหน่อยแล้วค่อยร่อนผ่านตะแกรงที่มันหมุนๆนะคะนี้พอร่อนมันก็จะแยกตัวไส้เดือนกับมูลไส้เดือนออกจากกันแล้วก็มูลไส้เดือนไปเป็นปุ๋ยนะคะส่วนตัวไส้เดือนนะคะเราก็เอาไปเลี้ยงในกระมังต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็วนลูปไปเรื่อยๆค่ะแล้วแต่รอบนึงเราไหวแค่ไหนนะคะขั้นตอนการดูแลก็คือระวังหนูระวังมดขึ้นมดจะมากินนะคะแค่นั้นเองแล้วก็เวลามันแห้งนะคะหน้าแห้งแบบเนี้ยก็ฉีดพ่นด้วยน้ำนะคะเหมือนรดน้ำต้นไม้เลยไส้เดือนนี่เอาจากดินธรรมชาติเนี่ย ไส้เดือนเป็นพันธุ์ AF ค่ะเป็นพันธุ์แอฟริกันไนท์ครอลเลอร์ต่างประเทศค่ะสำหรับที่ผลิตมูลไส้เดือนโดยเฉพาะค่ะเพราะเขาจะกินเก่งแล้วก็ถ่ายมูลเก่งค่ะไส้เดือนมันจะมี2 สายพันธุ์หลักๆไส้เดือนแดงกับไส้เดือนดำสีเทาบ้านเราจะเป็นไส้เดือนสีเทานะคะตัวใหญ่ๆพวกนี้มันจะกินอาหารใต้ดินมันจะอยู่ใต้ดินนะคะอันนี้จะอยู่บนดินบริเวณด้านบนอายุมันกี่ปีอายุของมันนะคะเขาอยู่ได้เป็น10 ปีเลยนะคะเวลาเลี้ยง1 เดือนเนี่ยต้องเพิ่มขี้งัวเข้าไปต้องเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนนี่ทั้งกระมังเลยเปลี่ยนอาหารให้เขาค่ะเพราะเขากินหมดแล้วไงคะคือรอบการเลี้ยง1 เดือนไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรใช่ค่ะไม่ต้องเพราะเราเตรียมไว้แล้ว1 เดือนก็คือ1 กระมังที่เขาจะกินหมดใน1 รอบเปลี่ยนคือร่อนเอาที่ออกแยกตัวออกเพื่อเอาที่ไปเป็นปุ๋ยต่อแค่รักษาความชื้นฉีดใช่ค่ะรักษาความชื้นเพราะว่าไส้เดือนมันชอบความชื้นไม่แห้งเกินไม่แฉะเกินประมาณกี่วันนะเก็บที่ได้เก็บที่ไส้เดือนประมาณอาทิตย์นึงค่ะมันจะเริ่มสมมติไม่ถึงเดือนถูกไหมคะยังไม่ถึงรอบในการเปลี่ยนอาหารแต่เราจะเริ่มเห็นมูลไส้เดือนขึ้นมาแล้วถ้าเรารีบใช้ก็ประมาณอาทิตย์นึงค่ะเราก็โกยไปพวกนี้ค่ะโกยด้านหน้าไปใช้ได้ใช่เฉพาะด้านหน้าค่ะส่วนที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนนะคะได้มูลไส้เดือนได้น้ำฉีดไส้เดือนรวมถึงถ้ามีเราขยายเยอะๆแล้วก็สามารถขายพันธุ์ได้โลนึงเท่าไหร่ฮะ
โลนึงตอนนี้อยู่ที่350ถึง450 ไปถึงตัวมันใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วขี้มันล่ะ ที่มันประมาณถึง20 บาทถึง70 บาท อ๋อจริงๆแล้วยังมีอีกหลายจุดนะครับที่ทางศูนย์ได้จัดนิทรรศการให้ความรู้แต่เนื่องจากว่าเรามีเวลามากันแค่วันเดียวผมก็เลยได้เลือกดูเฉพาะในส่วนที่จะเป็นประโยชน์ที่เราจะเอาไปใช้กันในลำดับแรกๆก่อนเพราะเชื่อว่ายังไงเนี่ยเราจะกลับมาขอความรู้จากที่นี่อีกแน่นอนครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมาศึกษาและดูการจัดนิทรรศการเนื่องในเทศกาลของวันดินโลกที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับทั้งเรื่องของการทำจุลินทรีย์นะครับเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนรวมถึงพันธุ์ไม้ต่างๆสำหรับผมเนี่ยคิดว่าตรงนี้แล้วนั้นน่าจะมากันอีกหลายรอบแน่นอนเพราะว่าในส่วนของที่ดินเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ดินและน้ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในส่วนของที่เนี่ยเขามีในส่วนของเรื่องการจัดการน้ำนะครับเรื่องของดินเรื่องของปุ๋ยพวกนั้นแหละครับที่จะประกอบกันเป็นการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกพืชที่ทำให้เราเนี่ยได้ผลประโยชน์และผลกำไรที่สูงสุดสำหรับวันนี้ก่อนกลับเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปหาอะไรทานกันนะครับหลังจากที่เหนื่อยมาแล้วมาใกล้ป่าเขาอย่างนี้ก็ไม่พลาดเรื่องอาหารป่าอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะไปครับหลังจากนี้ที่นี่ก็จบงานวันนี้เดี๋ยวได้มาใหม่แน่นอนผมคิดว่าเมนูกวางผัดเผ็ดหรือผัดเผ็ดกวางนี่แหละนะฮะอร่อยคือเนื่องจากเราเป็นคนที่ทานเฉพาะกับแกล้มทานเป็นกับอย่างเดียวนั่นแหละไม่ทานข้าวกันเลยก็รู้สึกว่ารสชาติแบบนี้มันเพราะกว่าที่เราไปทำที่ปัจจีนอันนั้นเนี่ยรสชาติก็จะจัดจ้านแล้วสำหรับ EP ต่อไปเนี่ยเราจะไปกินอาหารป่าที่ไหนคอยติดตามได้เลยครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องบีนาราวของเราเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปหน้าเราจะพาไปหาประสบการณ์ที่ไหนเรื่องอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปครับเลิฟๆครับบีนาราว